กรมอุตุติดตามพายุไต้ฝุ่นหยินซิ่งวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 บริเวณตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนในคืนวันนี้และคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีนและชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 10-12 พฤศจิกายน 67 และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับโดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วย